เพื่อนๆเชื่อในเรื่องของปาฏิหาริย์แห่งโชคชะตาไหมครับถ้าเกิดอยากจะยกตัวอย่างเรื่องราวของปาฏิหาริย์แห่งโชคชะตาที่ดีที่สุดณตอนนี้ของญี่ปุ่นนะไม่มีเรื่องไหนจะโด่งดังไปกว่าเรื่องนี้อีกแล้วครับเรื่องราวของผู้ที่เคยเกือบจะหันหลังละทิ้งความฝันแต่พอเขานั้นได้มาพบกับใครอีกคนหนึ่งความฝันที่ห่างไกลนั้นมันกลับสว่างไสวแล้วก็สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วโลกถ้าพูดถึงคู่จิ้นครับเราก็มักจะนึกถึงนักแสดงกันเป็นส่วนใหญ่เนาะถ้าเกิดใครร่วมงานกับใครแล้วเคมีมันลงตัวก็จะเกิดกระแสเป็นคู่จิ้นขึ้นมาแต่ว่าในญี่ปุ่นตอนนี้มีคู่จิ้นอยู่คู่หนึ่งที่เรียกว่ากำลังโด่งดังสุดขีดครับกลายเป็นกระแสฟีเวอร์ในญี่ปุ่นเปิดทีวีตอนไหนก็เจอโดยที่ทั้งเขาและเธอนั้นไม่ได้เป็นดาราด้วยซ้ำแต่ในตอนนี้เรียกว่าโด่งดังแซงคู่จิ้นคู่ไหนๆไปเลยนะครับเพราะว่าเรื่องราวแล้วก็สตอรี่แต่ละอย่างของพวกเขานั้นทุกๆโมเมนต์มันช่างน่ามหัศจรรย์เหลือเกินราวกับกำลังดูอนิเมะดีๆสักเรื่องหนึ่งอยู่เลยและมันก็เกิดขึ้นกับนักกีฬาสเก็ตน้ำแข็งประเภทคู่กีฬาที่บ้านเราน้อยคนจะสนใจนะเพราะว่าประเทศเราเนื่องจากเป็นเมืองร้อนนะครับก็เลยอาจจะไม่ได้มีส่วนร่วมกับโอลิมปิกฤดูหนาวมากนักยิ่งกับกีฬาอย่างสเก็ตน้ำแข็งเนี่ยมันก็ไม่ได้แมสในบ้านเราเท่าไหร่เลยนะครับแต่ทว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้ก็ทำเอาคนไทยนั้นอินไปด้วยไม่แพ้ชาวญี่ปุ่นเลยทีเดียวนะแม้จะไม่ได้รู้จักกติกาหรือว่าอะไรก็อินได้นะครับเพราะมันเป็นเรื่องราวของความรักมิตรภาพความพยายามและการไม่ยอมแพ้รวมถึงเคมีของคนสองคนที่ก้าวเกินกว่าคำว่ารักเรื่องราวของทั้งเขาและเธอนั้นเป็นอย่างไรทำไมถึงทำให้คนญี่ปุ่นอินแล้วก็ฟีเวอร์กันได้ขนาดที่สื่อใช้คำว่ากลายเป็นกระแสฟีเวอร์ที่เทียบเท่าปรากฏการณ์ของโอทานิโชเฮกันเลยทีเดียวนะครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรวันนี้เรามาพูดคุยกันครับกับริคุริวคู่หูปาฏิหาริย์ที่สตอรี่งดงามดุจดั่งอนิเมะสวัสดีครับคุณผู้ชมฮะคลิปนี้ก็มาพูดคุยเรื่องราวของกีฬากันอีกครั้งครับแต่ว่าก็จะไม่ใช่เชิงแง่มุมของกีฬาเพียงอย่างเดียวนะครับเพราะว่าเรื่องนี้ในญี่ปุ่นมันกำลังโด่งดังแบบสุดๆจริงๆเรื่องของคนสองคนที่ได้มาพบเจอกันราวกับปาฏิหาริย์ครับเขาทั้งคู่นั้นแปลเปลี่ยนชีวิตของกันและกันไปตลอดกาลเรื่องราวของความรักแล้วก็สายสัมพันธ์ที่อยู่เหนือขอบเขตของความรักที่ทุกคนเข้าใจเรื่องราวของริคุริวนั่นเองครับก่อนอื่นพูดหลายรอบละริคุริวเนี่ยคืออะไรนะครับริคุริวก็คือชื่อเล่นนะครับเป็นการรวมกันของนักสเก็ตน้ำแข็งประเภทคู่ทั้ง2คนอย่างริวอิจิคิฮาระในวัย33ปีในตอนนี้นะครับแล้วก็อีกคนครับมิอุระริคุในวัย24ปีซึ่งก็จะเห็นว่าทั้งคู่นั้นมีอายุที่ห่างกันถึง9ปีเลยทีเดียวนะครับโอเคแหละเราอาจจะได้รับรู้เรื่องราวว่าทั้งสองคนนั้นคว้าเหรียญทองฟิกเกอร์สเก็ตประเภทคู่ในโอลิมปิกฤดูหนาวที่จัดที่อิตาลีได้แต่แล้วทำไมเหรียญทองเหรียญนี้มันถึงยิ่งใหญ่ขนาดนั้นต้องขออธิบายนิดนึงก่อนครับว่าทำไมคนญี่ปุ่นเขาตื่นเต้นกับเหรียญนี้กันมากนั่นก็เพราะว่าแม้ญี่ปุ่นเขาจะเก่งด้านสเก็ตน้ำแข็งแบบเดียวนะมีนักกีฬาที่มีชื่อเสียงหลายคนครับอย่างซุปเปอร์สตาร์ที่สาวๆรู้จักกันดีเลยฮานิวยูซุรุนะครับฮานิวเคยคว้าเหรียญทองจากการแข่งขันประเภทชายเดี่ยวถึง2ครั้งแต่ว่าสำหรับการแข่งขันแบบประเภทคู่เนี่ยในญี่ปุ่นถือว่าเป็นประเภทที่ไม่มีความหวังอะไรเลยครับแข่งไปก็ตกรอบตั้งแต่ไก่โหชนิดที่คนญี่ปุ่นบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาแค่มีนักกีฬาญี่ปุ่นมาลงแข่งในประเภทนี้ให้ครบไปได้ก็นับว่าบุญแล้วนะอย่าว่าแต่เหรียญทองเลยครับแค่ผ่านรอบแรกมาได้ก็นับว่าปาฏิหาริย์แล้วก็ต้องลองนึกถึงภาพธรรมชาติของนักกีฬาสเก็ตน้ำแข็งของญี่ปุ่นก่อนเนาะคือนึกถึงฮานิวเลยก็ได้คนที่ดังที่สุดเนี่ยเขาก็จะเป็นผู้ชายแบบหล่อสำอางพริ้วไหวดูดสายน้ำเนาะจะไม่ได้เป็นแบบกล้ามบึกบึนซึ่งพอเล่นเดี่ยวเนี่ยไม่มีปัญหารับพริ้วสวยงามแต่ว่าพอมันเป็นคู่ผู้ชายจะต้องใช้พละกำลังมหาศาลนะครับเราลองนึกภาพฮานิวแบกสาวขึ้นมาแล้วก็โยนแล้วก็รับโยนแล้วก็รับออกไหมครับไม่ได้เลยเนาะนั่นแหละสุดท้ายญี่ปุ่นก็เลยไม่เคยมีนักกีฬาสเก็ตประเภทคู่ที่เก่งๆเลยแล้วก็แน่นอนว่าในบรรดานักสเก็ตประเภทคู่ของญี่ปุ่นที่ไม่เคยประสบความสำเร็จเลยนั้นก็มีนักกีฬาที่ชื่อว่าริวอิจิคิฮาระครับก็เป็นหนึ่งในนั้นครับริวอิจินั้นเป็นคนจังหวัดไอจินะครับที่มีเมืองเอกก็คือนาโกย่านั่นเองเขาเริ่มเรียนสเก็ตมาตั้งแต่ปี1996แล้วก็เริ่มเล่นสเก็ตประเภทเดี่ยวมาตั้งแต่เด็กนะครับซึ่งถ้าถามว่าเขาตอนเด็กๆเก่งไหมก็ต้องเก่งสิไม่งั้นจะติดทีมชาติได้ยังไงนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าเก่งในระดับที่ไม่ได้ถึงขั้นปรากฏการณ์ก็มีแพ้มีชนะบ้างสถิติก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากขนาดนั้นนะครับเขาเล่นประเภทเดี่ยวมาตลอดจนถึงปี2013ก็ได้เปลี่ยนมาเล่นสเก็ตประเภทคู่ซึ่งหาคนเล่นได้ยากนะครับซึ่งจริงๆเขาบอกว่าในตอนแรกไม่ได้อยากจะเปลี่ยนเองหรอกแต่ว่าตัวริวจิถูกทางสมาคมเลือกให้มาเล่นประเภทคู่เพราะว่าทางสมาคมเล็งเห็นว่าเฮ้ยเขาไม่ได้เป็นผู้ชายแบบทรงสวยๆทรงแบบสายพริ้วแต่ว่าเขามีร่างกายท่อนบนที่แข็งแกร่งแล้วก็มีส่วนสูงราว175 เซนติเมตรซึ่งอาจจะไม่ได้ถึงกับสูงมากแต่ว่าถือว่าพอเหมาะสำหรับกีฬาประเภทนี้นะครับสำหรับตัวริวอิจิเขาก็เล็งเห็นเหมือนกันว่าถ้าเกิดเราเปลี่ยนมาเล่นประเภทคู่ที่คู่แข่งมันน้อยกว่าเนี่ยเขาก็น่าจะสามารถไปถึงระดับโอลิมปิกได้
เพราะว่าโดยสถิติส่วนตัวถ้าเล่นเดี่ยวไปก็อาจจะไม่ได้เป็นอันดับหนึ่งเนาะการเล่นประเภทคู่ก็ต้องมีคู่หูครับโดยคู่หูคนแรกของเขานั้นก็คือคุณทาคาชินารุมิซึ่งวัยใกล้เคียงกันครับคุณนารุมิในตอนนั้นเธอเพิ่งยุติการจับคู่กับเมอร์วินทรานนะครับนักสเก็ตที่มีเชื้อสายเวียดนามแคนาดานารุมิกับเมอร์วินเนี่ยก็ถือว่าเป็นคู่หูตัวหลักของทีมชาติญี่ปุ่นมาอย่างยาวนานถึง5 ปีนะครับเรียกว่าคุณนารุมิเป็นนักสเก็ตที่มากประสบการณ์ของญี่ปุ่นนะครับผิดกับริวอิจิที่ยังไม่มีประสบการณ์การเล่นคู่เลยเธอเล่นกับทีมชาติญี่ปุ่นมาตลอดจนเธอบาดเจ็บแล้วก็ตัดสินใจที่จะแยกทางกับคู่ของเธอนะครับในตอนนั้นเธอบอกว่ารู้สึกสิ้นหวังแล้วก็อยากจะรีไทร์ไปเลยนะจนวันหนึ่งริวจิที่เขาเพิ่งเปลี่ยนมาเล่นประเภทคู่ก็ได้ติดต่อมาหาเธอครับริวจิรู้จักนารุมิดีครับเพราะในญี่ปุ่นแทบไม่มีคนเล่นประเภทคู่อยู่แล้วริวจิก็ได้ดูการฝึกซ้อมของเธอหลายครั้งนะครับด้วยส่วนสูงของริวจิที่มันเท่ากับเมอร์วินพอดีครับในส่วนสูง175เซนติเมตรนารุมิเห็นแบบนั้นก็เลยรู้สึกว่าก็ไม่ได้ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรมากเท่าไหร่พวกเขาก็น่าจะเข้ากันได้ดีนะครับแต่แม้จะมีประสบการณ์ครับสุดท้ายคู่ของริวจินารุมินั้นก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จในโอลิมปิกที่ฝันนะครับได้ไปแข่งแหละแต่ว่าก็ไม่ได้เข้ารอบฟรีสเก็ตนะครับสุดท้ายก็ต้องยุติการจับคู่กันไปในปี 2015 คุณนารุมินั้นเลิกเล่นเลยครับแล้วก็หันไปเอาดีทางด้านการบรรยายกีฬาแทนส่วนริวอิจิก็ยังคงเล่นสเก็ตคู่ต่อไปครับตอนนั้นริวอิจิอายุ26แล้วเขาผ่านโอลิมปิกมาหลายครั้งแต่ว่าก็ยังไม่เคยใกล้เคียงกับคำว่าชัยชนะเลยเรียกว่าค่อนข้างหมดไฟเลยครับในตอนนั้นเขาทำงานพิเศษเป็นพนักงานในลานสเก็ตนะครับแล้วก็ยังต้องเผชิญกับปัญหาอาการบาดเจ็บทำให้ในใจเขาก็คิดว่าหรือว่าเราจะลองกลับไปเล่นเดี่ยวอีกสักแป๊บหนึ่งทิ้งทวนแล้วก็เลิกเล่นไปเลยนะครับเป็นคนหมดไฟแล้วแหละชายผู้เคยใฝ่ฝันจะไปถึงระดับโลกตอนนี้ต้องมาอยู่ในมุมเงียบๆของร้านเช่ารองเท้าสเก็ตนะครับจนในฤดูร้อนของปี 2019 ครับเขาก็ได้พบกับเด็กสาวคนหนึ่งสาวน้อยวัย 17 ในตอนนั้นเธอก็คือริคุมิอุระครับนักสเก็ตสาวดาวรุ่งผู้มีส่วนสูงเพียง146เซนติเมตรและมีอายุน้อยกว่าริวจิถึง9 ปีริคุเป็นสาวน้อยผู้ร่าเริงครับยิ้มเก่งเธอมาจากเมืองทาคาราสึกะจังหวัดเฮียวโกะนะครับซึ่งแม้รูปร่างเล็กๆดูบอบบางแบบนี้แต่ว่าจริงๆเธอมีงานอดิเรกเป็นการเล่นคาราเต้เลยทีเดียวนะครับเธอนั้นเคยมีประสบการณ์การเล่นสเก็ตประเภทคู่มาก่อนครับกับโชยะอิชิฮาชินะครับตั้งแต่ปี 2010 แต่ว่าริคุก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรนะครับเรียกว่าแม้ริวจิจะล้มเหลวบนเวทีโอลิมปิกแต่ก็ถือว่ามีประสบการณ์ในโอลิมปิกไงแต่ริคุเนี่ยถือเป็นดาวรุ่งที่ไม่ได้มีประสบการณ์บนเวทีระดับนานาชาติมากเท่าไหร่เธอเป็นนักสเก็ตพรสวรรค์ที่มีจุดเด่นคือการจัดระเบียบร่างกายยามที่ถูกโยนขึ้นไปกลางอากาศได้อย่างดีครับเพราะว่าเธอนั้นตัวเล็กแล้วก็เบาแต่ในสเก็ตประเภทคู่มันต้องอาศัยความเข้าขาระหว่างคน2 คนมากๆซึ่งสุดท้ายแล้วคู่ของเธอก็ไปไม่ถึงฝั่งฝันครับต้องมาประกาศแยกทางกับคู่เดิมในปี 2019 เช่นกันซึ่งจังหวะที่ทั้ง2 คนว่างพร้อมๆกันนะครับคนที่เล็งเห็นสิ่งนี้ก็คือทางสมาคมแล้วก็โค้ชที่ชื่อว่าบรูโน่มาคอตนะครับโค้ชสเก็ตดีลาที่เป็นโค้ชของริคุมาก่อนเขานั้นได้มาเข้าร่วมสัมมนาที่นาโกย่าซึ่งในงานนั้นมีนักสเก็ตมากประสบการณ์ที่เพิ่งไร้คู่หมาดๆอย่างริวจิมาเข้าร่วมด้วยเช่นกันก็เลยลองจับคู่ให้ครับและในช่วงนี้ทั้งคู่ได้ลองฝึกซ้อมด้วยกันที่แคนาดาครับโค้ชบรูโน่ก็พูดออกมาเลยว่าผมเห็นนักสเก็ตมานับร้อยคู่แล้วนะแต่ว่าพอนิ้วมือของริคุสัมผัสกับมือของริวจิแล้วผมรู้สึกว่าบรรยากาศในสนามมันเปลี่ยนไปทันทีเลยครับผมหันไปหาผู้ช่วยแล้วพูดว่าเฮ้ยดูนั่นสิพวกเขาไม่ได้แค่เล่นๆนะแต่นั่นคือเคมีที่หากันไม่ได้ง่ายๆจังหวะสไลด์เท้าของพวกเขานั้นมันขนานกันอย่างสมบูรณ์แบบโดยไม่ต้องฝึกซ้อมเลยพวกคุณนั้นเกิดมาเพื่อเป็นคู่กันโดยแท้ในขณะที่ทั้งคู่ครับก็รู้สึกถึงสายสัมพันธ์บางอย่างเช่นกันริวจิบอกว่าแค่ได้จับมือครั้งแรกกับริคุครับเขารู้สึกเหมือนกับโดนฟ้าผ่าเลยทีเดียวด้วยความโชคร้ายหรือว่าโชคดีก็ไม่รู้อยู่อย่างหนึ่งในตอนนั้นก็คือในปี 2019 ครับมันเป็นช่วงโควิดระบาดทำให้การเดินทางข้ามประเทศมันเป็นเรื่องยากลำบากแต่ว่าข้อดีก็คือการล็อกดาวน์เนี่ยมันทำให้ทั้งคู่ได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นสร้างสายสัมพันธ์ที่มันทำให้เข้าขากันมากขึ้นนะครับริคุที่อายุน้อยกว่าคอยเติมพลังบวกให้ส่วนริวจิที่เป็นพี่ใหญ่ก็คอยดูแลเรื่องระเบียบวินัยจนเกิดเป็นชื่อที่ติดปากแฟนๆว่าริคุริวขึ้นมาครับแม้โอลิมปิกครั้งแรกในปี 2022 ที่ปักกิ่งครับเป็นโอลิมปิกครั้งที่ 3 ของริวจิแต่ว่าเป็นครั้งแรกของการเป็นริคุริวนะพวกเขานั้นจะไม่ได้เหรียญอะไรใดๆครับแต่ว่าอันดับนั้นก็ขยับขึ้นมาอย่างมีนัยสำคัญเรียกว่าตอนนี้ชาวญี่ปุ่นเริ่มเห็นอะไรบางอย่างในตัวทั้งคู่แล้วนะครับหลังจากโอลิมปิกครับพัฒนาการของริคุริวนั้นก้าวกระโดดขึ้นเรื่อยๆพวกเขาคว้าแชมป์ได้หลายรายการเลยครับอย่างเช่นแกรนด์กลางปีไฟนอลรวมถึง World Championship ครับทำให้กีฬาประเภทคู่ที่มันไม่เคยมีลุ้นอะไรเลยของญี่ปุ่นเนี่ยกลับกลายเป็นความหวังขึ้นมาทันทีซึ่งมันก็มาถึงบททดสอบที่สำคัญที่สุดของคู่ริคุริวครับนั่นก็คืออาการบาดเจ็บของริวจิในปี 2024 นั่นเองอาการบาดเจ็บที่หลังของริวจิมันรุนแรงมากจนเขาแทบจะอุ้มริคุไม่ได้ครับทำให้พวกเขาต้องถอนตัวจากการแข่งขันหลายรายการจนทำให้แฟนๆเริ่มตั้งคำถามขึ้นมาแล้วว่า
ริคุริวนั้นอาจจะผ่านจุดสูงสุดไปแล้วในตอนนั้นจิตใจของริวจิเรียกว่าแหลกสลายพอสมควรนะเพราะเขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาที่มีประสบการณ์เนี่ยกลายมาเป็นตัวถ่วงของคู่หูที่กำลังเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงอย่างริคุการที่เขาลงซ้อมไม่ได้แข่งก็ไม่ได้คือการแข่งขันที่มันหายไปเป็นปีๆเนี่ยสำหรับนักกีฬาดาวรุ่งเนี่ยมันถือว่าเป็นการหยุดพัฒนานะครับมันน่าจะเป็นเรื่องใหญ่มากๆสำหรับริคุเขาเดินไปคุยกับโค้ชบรูโน่หลายต่อหลายครั้งว่าหรือว่าเขาควรจะให้ริคุนั้นลองเปลี่ยนคู่ดูบรูโน่ผมกำลังทำให้ริคุนั้นเสียเวลาหรือเปล่าแต่โค้ชบรูโน่ก็ตบไหล่ริวจิไปแล้วก็ตอบไปว่าฟังนะริวจิความแข็งแกร่งของคู่พวกคุณมันไม่ใช่การแค่กระโดดสูงที่สุดแต่คือการที่คุณทั้งคู่นั้นไม่เคยปล่อยมือกันในวันที่มืดมนที่สุดริคุไม่ได้ต้องการคู่หูคนใหม่หรอกเธอต้องการคุณในเวอร์ชั่นที่พร้อมจะสู้ไปด้วยกันมากกว่านี้ซึ่งมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆครับเพราะว่าสำหรับริคุแล้วเธอบอกว่าฉันเห็นพี่ริวจิเจ็บฉันยิ่งเจ็บยิ่งกว่าฉันไม่ได้ห่วงเรื่องเหรียญทองหรือว่าการฝึกซ้อมอะไรเลยแต่ว่าฉันนั้นห่วงเพียงแค่ว่าเราจะได้กลับมาเล่นสเก็ตด้วยกันอีกไหมเธอไม่เคยคิดถึงการเปลี่ยนคู่เลยครับเพราะว่าในตอนนี้สำหรับริคุแล้วเธอบอกว่าถ้าไม่ใช่ริวจิเธอก็จะไม่ลงเล่นอีกจนสุดท้ายแล้วริวจิก็สามารถฟื้นฟูร่างกายแล้วก็กลับมาได้สำเร็จเรื่องราวก็ดำเนินมาถึงเวทีอันยิ่งใหญ่ที่พวกเขารอคอยกันมาตลอดครับโอลิมปิกครั้งที่4ของริวจิแล้วก็ครั้งที่2ของการเป็นริคุริวโอลิมปิกฤดูหนาวปี 2026 ที่อิตาลีที่ผ่านมานี่เองครับในคราวนี้ความกดดันมันก็ถาโถมเข้ามาเนาะเพราะว่าทุกครั้งน่ะการแข่งขันประเภทคู่ญี่ปุ่นเคยเป็นแค่ไม้ประดับเป็นแค่ตัวแถมมาเล่นก็ไม่ได้มีลุ้นอะไรเล่นแบบไม่ได้กดดันนะครับแต่คราวนี้เขากลายเป็นตัวเต็งกลายเป็นความหวังของคนทั้งชาติมันเป็นความกดดันที่ไม่เคยได้รับมาก่อนเลยและด้วยความกดดันที่ต้องแบกรับนั่นเองครับในรอบแรกอย่างช็อตโปรแกรมนั้นริคุริวก็พลาดในจุดที่ใหญ่เลยครับพลาดในการเล่นท่าลิฟต์ซึ่งเคยเป็นท่าเด็ดของทั้งคู่แต่ในวันนั้นน่ะด้วยความกดดันครับริวจิยกริคุขึ้นมาได้อย่างไม่มั่นคงจนโดนตัดคะแนนยับและจบวันแรกคู่หูริคุริวได้คะแนนเพียงแค่อันดับ5ซึ่งแม้มันจะเป็นอันดับที่สูงเท่าที่ญี่ปุ่นจะเคยได้มานะแต่ว่ามันก็ยากเหลือเกินที่จะไปถึงแชมป์อย่างที่ตั้งใจไว้นะครับและคนที่แตกสลายมากที่สุดก็คือชายผู้ผ่านโอลิมปิกมา4ครั้งอย่างริวจิที่ก้มหน้าคอตกนิ่งอยู่ที่พื้นน้ำแข็งไม่ขยับเขยื้อนไปไหนเลยเกือบ10วินาทีจนริคุนั้นต้องเข้ามาปลอบครับเมื่อกลับไปที่พักริวจิร้องไห้ไม่หยุดแล้วก็คิดว่าทุกอย่างนั้นมันคงจบสิ้นลงแล้วแหละมันเป็นเพราะว่าความผิดของเขาเองเขาทำให้คนทั้งประเทศผิดหวังทำให้โค้ชผิดหวังและทำให้ริคุต้องผิดหวังนั่นมันเป็นช่วงเวลาที่แหลกสลายแล้วก็จมดิ่งยิ่งกว่าตอนที่บาดเจ็บหรือว่าตอนที่ตกรอบโอลิมปิกไปแบบไม่มีลุ้นอะไรเหมือนที่ผ่านๆมาซะอีกนะครับแต่สำหรับริคุแล้วสาวน้อยคนนี้กลับมองว่ามันยังคงไม่จบในวันแข่งขันรอบฟรีสเก็ตในวันต่อมานะครับริคุมิอุระที่มองดูริวจิอยู่ก็เลยเอ่ยปากพูดขึ้นว่าเดี๋ยวริคุจะสเก็ตเพื่อริวจิเองนะในตอนนั้นริวจิก็ดูสงบขึ้นมาเลยนะครับเขาก็ตอบกลับไปแบบบทละครหรือว่าบทมังงะเลยอะไม่ใช่หรอกเรามาสเก็ตเพื่อกันและกันเถอะนะโอ้โหชายที่กำลังพังทลายเลือกที่จะยืนหยัดอีกครั้งเพื่อกันและกันคำนี้รวบรวมเอาเวลา6ปีของทั้งคู่ไว้ทั้งหมดครับไม่ว่าจะเป็นคืนที่ได้อันดับ7ร่วมกันที่ปักกิ่งความสุขตอนที่ทำแชมป์แกรนด์สแลมด้วยกันหรือวันที่โดดเดี่ยวที่สเก็ตไม่ได้เพราะว่าริวจิเจ็บหลังทุกอย่างมันถูกกลั่นกรองออกมาเป็นคำนี้ตอนนั้นริวจิตัดสินใจแล้วว่าเราจะยอมแพ้ในโอลิมปิกไม่ได้เด็ดขาดเราต้องสู้ถึงที่สุดและโค้ชบรูโน่ครับก็เชื่อมั่นเสมอว่ามันยังไม่จบนะเขาได้กล่าวในภายหลังว่าผมเชื่อแบบนั้นจริงๆและไม่เคยหยุดเชื่อเลยท่ามกลางท่วงทำนองที่หนักแน่นของเพลง Gladiator ครับทั้งคู่นั้นเริ่มต้นด้วยท่า Triple Twist Lift นะครับมั่นคงแล้วก็สวยงามอย่างน่ามหัศจรรย์ตามมาด้วยการกระโดดต่อเนื่อง Triple Toe Loop แล้วก็ Double Axel แล้วก็ Double Axel ซ้อนไปอีกครับอย่างงดงามท่าลิฟต์ที่พวกเขาเคยทำพลาดในรอบแรกครั้งนี้พวกเขากลับทำมันได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วก็แข็งแกร่งมากๆครับสมาธิช่วงครึ่งหลังไม่มีหลุดเลยครับตั้งแต่ท่า Death Spiral Pair Combination Spin พวกเขาได้รับคะแนนประเมินสูงสุดซึ่งหลังจากท่าจบครับทั้งคู่จ้องตากันริคุวิ่งเข้าไปหาริวจิครับแล้วก็เอามือทาบใบหน้าของเขาริวจิคุกเข่าลงบนพื้นน้ำแข็งแล้วก็ร้องไห้ออกมาอีกครั้งคราวนี้ริคุก็มีน้ำตาคลอเบ้าเหมือนกันแต่เธอก็พยายามจะโอบกอดเขาเอาไว้เหมือนกับพยายามส่งผ่านความรู้สึกที่มีนะครับในขณะที่ผู้ชมทั้งสนามนั้นปรบมือดังอย่างกึกก้องเลยทีเดียวแต่ว่าในตอนนั้นน่ะแม้ว่าจะทำได้ดีแค่ไหนนะแต่ว่าด้วยคะแนนที่มันตามอยู่มากอยู่ถึงอันดับ5ถ้าจะพลิกกลับมาชนะได้ก็ต้องสร้างปาฏิหาริย์เท่านั้นนะครับแต่ก็ดังบทละครเลยครับทั้งคู่สร้างปาฏิหาริย์ได้จริงๆโดยคะแนนที่ทำนั้นถือว่าเป็นสถิติที่ดีที่สุดเท่าที่ตัวเองเคยทำได้ทำลายสถิติโลกของฟรีสเก็ตจนสามารถกลับมาเอาชนะได้นี่ถ้ามันเป็นบทในอนิเมะมันถือว่าเป็นบทจบของอนิเมะที่ขี้โม้แล้วก็เป็นสูตรสำเร็จ
มากแต่ว่านี่มันคือเรื่องจริงครับเรื่องราวจริงๆเลยคราวนี้น้ำตาของริวจิไหลไม่หยุดเลยครับเป็นน้ำตาของความดีใจริคุก็คอยอยู่ข้างๆคราวนี้เธอทำตัวเป็นพี่สาวคอยปลอบน้องชายที่ร้องไห้ไม่หยุดแทนนะครับจนเธอนั้นได้รับฉายาว่าพี่สาวที่อายุน้อยกว่าริคุมิระในวัย24ปีที่อายุน้อยกว่า9ปีนั้นต้องมาคอยปลอบลูบหัวริวจิที่อายุมากกว่าพร้อมกับพูดว่าโอ้ร้องไห้อีกแล้วนะที่สำคัญก็คือคำพูดตอนที่เธอให้สัมภาษณ์หลังการแข่งที่เธอพูดแบบฮาๆว่าวันนี้ฉันต้องรับบทเป็นพี่สาวค่ะเพราะว่าริวจินั้นเอาแต่ร้องไห้ตลอดเลยอะในขณะที่ริวจิแม้จะร้องไห้ไปปาดน้ำตาไปแต่ก็ได้พูดประโยคทองในตอนสัมภาษณ์ว่าดีแล้วครับที่ผมไม่ยอมแพ้ไปซะก่อนประโยคนี้มันบอกเล่าเรื่องราวของเขาได้ดีมากๆครับชายผู้หนึ่งที่เปลี่ยนคู่ไปถึง2คู่ไม่เคยมีโอกาสที่จะเฉียดเข้าใกล้แชมป์เขานั้นเกือบจะยอมแพ้ไปแล้วครั้งหนึ่งในตอนที่พบริคุเขาก็บาดเจ็บหนักจนเกือบจะยอมแพ้ไปแล้วอีกครั้งหนึ่งและตอนที่ทำคะแนนในรอบแรกได้ไม่ดีเขาก็เกือบจะยอมแพ้ไปแล้วอีกครั้งหนึ่งแต่เพราะความไม่ยอมแพ้นี่เองครับทำให้สุดท้ายทั้งคู่ก็สร้างประวัติศาสตร์คว้าเหรียญทองเหรียญนี้ได้สำเร็จซึ่งในขณะที่สปอตไลท์กำลังฉายแสงไปที่คู่หูริคุริวครับมีตัวละครอีกตัวละครหนึ่งครับมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งกำลังร้องไห้อยู่อย่างเงียบๆในห้องบรรยายกีฬายังจำกันได้ไหมครับคุณนารุมิทาคาชิคู่หูคนแรกของริวจิที่เลิกเล่นแล้วก็ผันตัวเองไปเป็นผู้บรรยายกีฬาคนนั้นวันนี้เธอเป็นผู้บรรยายกีฬาแมตช์นี้ด้วยเธออยู่ในห้องภาคของ NHK ครับและวินาทีที่เพลง Gladiator เริ่มต้นขึ้นการบรรยายของนารุมิทาคาชิก็เปลี่ยนไปครับหลายคนบอกว่าในตอนนั้นเธอไม่ใช่แค่นักพากย์อีกแล้วแหละมีอารมณ์ร่วมกับมันตลอดนะครับราวกับว่าเธอนั้นกำลังยืนอยู่บนผืนน้ำแข็งแห่งนั้นด้วยก่อนที่เธอจะบรรยายความสุดยอดนี้หลังจากจบการแข่งขันว่ามันสวยงามมากๆสวยงามสุดยอดมากๆการแสดงแบบนี้มันคือที่1ของจักรวาลแล้วคำพูดนั้นหลั่งไหลออกมาพร้อมน้ำตาครับเธอพูดปนกับสะอื้นว่านี่มันเป็นที่1ของโลกจริงๆนะฉันดีใจมากที่มีช่วงเวลาแบบนี้มาถึงขอบคุณริคุริวมากจริงๆฉันรู้สึกจากใจเลยว่าดีใจที่ได้พบกับกีฬาประเภทคู่นี้และก็คงไม่มีภาษาญี่ปุ่นคำไหนจะบรรยายความรู้สึกสุดยอดนี้ออกมาได้ภาษาญี่ปุ่นอย่างเดียวไม่เพียงพอเลยจริงๆต่อให้เรียงร้อยเป็นหมื่นคำก็ยังไม่พอความรู้สึกที่พลั่งพรูออกมาสุดๆเลยนะครับนารุมิพูดทิ้งท้ายด้วยความตื้นตันว่าในวันนี้คือเหรียญทองแห่งความฝันของริคุริวแต่พวกเธอนั้นอาจจะไม่รู้หรอกนะว่าความฝันของตัวฉันที่อยู่ตรงนี้นั้นก็กลายเป็นความจริงแล้วเหมือนกันใช่แล้วครับความฝันของนารุมิทาคาชิก็อยู่ที่นี่เมล็ดพันธุ์ที่เธอเคยปลูกเพาะไว้กับริวจิเมื่อเวลาผ่านไป12ปีมันได้ผลิบานขึ้นมาแล้วและแน่นอนว่าหลังจากนั้นครับญี่ปุ่นไม่มีใครไม่รู้จักกับพวกเขาอีกต่อไปครับริคุริวหลังจากกลับมาที่ญี่ปุ่นครับก็เดินสายออกรายการมากมายเป็นบุคคลที่ได้รับความสนใจมากที่สุดในญี่ปุ่นในตอนนี้เลยและแน่นอนว่าหนึ่งในคำถามที่หลายๆคนอยากถามแต่ว่าไม่กล้าถามตรงๆก็คือเรื่องราวของความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั่นเองคือปกติแล้วนักกีฬาประเภทคู่ก็คือมักจะเป็นคู่กันแค่ในสนามแต่ว่านอกสนามก็มักจะมีครอบครัวมีคนรักอะไรของตัวเองนะครับแต่ว่ากับคู่หูริคุริวเนี่ยความสัมพันธ์ของทั้งคู่มันดูเหมือนจะมีอะไรบางอย่างที่สามารถทำให้คิดได้ว่าหรือว่าจะเป็นคู่กันจริงๆทั้งการใช้เวลาส่วนตัวด้วยกันการไปเที่ยวด้วยกันที่สำคัญก็คือการมีความฝันร่วมกันการกล้าที่จะประกาศออกมาว่าถ้าไม่ใช่เธอฉันก็ไม่คิดจะจับคู่กับใครอีกแล้วซึ่งในงานแถลงข่าวเนี่ยสุดท้ายเหมือนจะไม่มีใครกล้าถามคำถามนี้จริงๆแต่ว่าก็มีตัวพิธีกรของงานครับจากสมาคมนักข่าวนั้นถามคำถามออกไปว่าพวกคุณดูเหมือนพี่น้องที่สนิทกันมากนะครับบางครั้งก็ดูเหมือนเพื่อนกันแต่ว่าบางครั้งก็ดูเหมือนคู่สามีภรรยาที่ชอบต่อปากต่อคำกันเลยอยากจะให้ช่วยสรุปสั้นๆหน่อยได้ไหมว่าความถูกต้องของริคุริวนั้นมันคืออะไรกันแน่เรียกว่าเป็นคำถามที่ค่อนข้างอ้อมโลกหน่อยแต่ว่าก็ตรงประเด็นนะซึ่งตอนนั้นริคุก็ตอบว่าการมีพี่เขาอยู่ข้างๆมันก็เป็นเรื่องปกติไปแล้วดังนั้นสำหรับเธอก็น่าจะเป็นครอบครัวละมั้งในขณะที่ริวจิก็ตอบไปว่าสำหรับผมจะเรียกว่าสหายร่วมรบมันก็ไม่เชิงนะแต่ว่าจริงๆแล้วผมกับริคุก็ทะเลาะโต้เถียงกันบ่อยมากเลยนะครับก่อนที่ทั้งคู่นั้นจะปิดท้ายด้วยรอยยิ้มว่าที่เหลือนั้นก็ปล่อยให้คนดูจินตนาการเอาเองก็แล้วกันแหมคือพูดมาอย่างเงี้ยใครที่กำลังต่อเรืออยู่นี่ก็แจวเรือกันได้เลยนะครับแน่นอนว่าในตอนนั้นแฟนๆที่ฟังอยู่ฟินกันมากแต่ว่าสรุปคนที่โดนด่าก็คือคนที่ถามคำถามนะครับแล้วเขาก็ต่อว่าเฮ้ยไปถามคำถามนี้ได้ยังไงมันผิดมารยาทเขาเป็นนักกีฬาไม่ใช่ดาราทำไมต้องไปขุดเรื่องราวชีวิตส่วนตัวของเขามันก็จริงแหละนะและนี่ก็คือเรื่องราวของคู่หูริคุริวครับคู่หูแห่งปาฏิหาริย์ที่กำลังโด่งดังที่สุดในญี่ปุ่นตอนนี้ริคุริวไม่ได้เป็นแค่แชมป์เขาเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนทั้งประเทศว่าไ
ไม่ว่าคุณจะเคยล้มเหลวมากี่ครั้งไม่ว่าจะอายุมากแค่ไหนหรือว่าร่างกายจะบอบช้ำเพียงใดแต่ถ้าคุณมีคู่หูมีคนที่เชื่อใจกันและมีหัวใจที่ไม่เคยยอมแพ้ปาฏิหาริย์นั้นย่อมเกิดขึ้นได้เสมอสำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าอยากพูดเรื่องอะไรอยากพาไปไหนทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้ชอบกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดอย่างนี้ก็สามารถช่วยกันเตือนตรึ๊ดเป็นกำลังใจให้ได้เหมือนเคยสุดท้ายวันนี้จากกันไปแล้วกันครับบายบายあの日の涙が光に変わる時 Young Deska Summer Snow 季節を